มายืนในไฟฟ้าใต้ดินนะคะตอนนี้ก็จะต้องไปเปลี่ยนรถไฟนะคะที่เราก็จะไปเมืองออฟฟอร์ดกันคนรอเยอะมากนะคะดูคนเยอะมากเดี๋ยวรอรถไฟเนาะเดี๋ยวครูจะถ่ายรถไฟค่ะรถไฟเวลามาเวลาขึ้นอะไรต่างๆ จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวรอก็อีกประมาณกี่นาทีจะมีป้ายบอกดูป้ายข้างหน้า1 นาทีมั้งนะคะครูขอดูนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอดูนี้แล้วกันเนาะ1 นาทีนะคะที่รถไฟกำลังจะมานะคะอันนี้เนาะรออีก2 นาทีนะคะผมแบบนึงนะเห็นไหมป้ายข้างหลังนะคะก็จะรอรถไฟประมาณกี่นาทีนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวรอถ่ายเนาะก็จะดูเนาะว่ามันอีกกี่นาทีนะคะรออีกเนาะรออีกแป๊บนึงแล้วรถไฟก็กำลังจะมาเดี๋ยวครูอาจจะอธิบายไว้นิดนึงนะคะที่แบบในนี้ก็จะแบบที่นี่ก็จะมีคนแบบค่อนข้างหลากหลายนะคะแล้วก็มีแบบชนชาติหลายๆชนชาติที่แบบมาอยู่ที่นี่กันนะคะแล้วก็ทำงานนะอย่างน้องๆที่มาเรียนในนี้ก็ยังมีโฆษณาเลยเอ็กเซกเตอร์มหาลัยนะคะที่ครูส่งนักเรียนมาด้วยนะคะก็จะมีมหาลัยหลายมหาลัยมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะรถไฟเดี๋ยวครูต้องไปเปลี่ยนนะคะที่รถไฟเหมือนกันมาแล้วนะจ๊ะจะดูวิธีขึ้นของคำแล้วกันนะคะอันนี้เห็นไหมก็จะแบบคล้ายๆกับบ้านเราแล้วกันนะคะนะเข้าคล้ายๆกันนะคะข้างในรถไฟก็จะเป็นแบบนี้ภูเขาหน้ากันเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในรถไฟของที่นี่นะคะครูขอปิดแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันกับคลิปหน้านะคะ